บานาน่าอะไรนะบาบูดูฮะบาบานาบูลาไม่คุยด้วยแล้วไปหาอะไรกินดีกว่าว้าวนี่มันไอศครีมมินเนี่ยนบานาน่าใหม่จากวอลนี่ว้าวอยากกินแล้วอ่ะไปลองกินดีกว่ามินเนี่ยนเข้ามาในบ้านแล้วคุยได้ไงอ่ะเบลโลเฮลโลเหรออ๋อเฮลโลเบลโลฉันชื่อควีนWe want banana บานาน่าอะไรเหรอ We want banana หิวเหรอเจลาโต้อะไรเซลลี่เหรอเจลาโต้ไอติมเหรอเจลาโต้ไอศครีมมินเนี่ยกินไอศครีมเหรอโอเคอ่ะไอศครีมไปเจลาโต้อย่าเปิดเลยนะมินเนี่ยนว้าวไอศครีมวอลมินเนี่ยนบานาน่าเหมือนเธอเลยน่ารักแถมยังน่ากินอีกตั้งหากขอกินหน่อยนะมินเนี่ยนอร่อยจังไอศครีมรสนมกล้วยแถมยังหอมวานิลาอีกอร่อยมากเลยอ่ะกลับมาแล้วลูกวันนี้อากาศร้อนวินแต่งตัวอะไรเนี่ยอย่างกับมินเนี่ยนเนี่ยเราอะถามไม่บอกกินไอติมอะไรอะดูน่ากินจังเลยฮัลโหลมามีเดี๋ยวแล้วก็มีนี่มามีค่ะมามีตื่นมามีโอเคลูกมามีโอเคไปรอมามีทำไมมินเนี่ยนถึงเข้ามาอยู่ในบ้านเราได้เนี่ยอ๋อเนี่ยเพื่อนลูกเองค่ะฉันและมินเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันเนาะเบลโลมามีแล้วเขาพูดอะไรอ่ะมามีไม่เข้าใจที่เขาพูดนะลูกเขาบอกว่าให้หลบมามีค่ะเบลโลอย่างนี้ใช่ไหมถูกต้องค่ะมามี You want bananaเจลาโต้อะไรเขาพูดอะไรแบบนี้ตกใจหมดเลยอ่ะเขาบอกว่าไอศครีมอ๋อใช่แบบนี้อยากกินไอศครีมเจลาโต้มินเนี่ยนเอาเจลาโต้ให้หมามีหน่อยเจลาโต้ว้าวไอศครีมมินนี่บานาน่าอันนี้ไอศครีมใหม่ของวอลสิมามียังไม่เคยลองเลยอะใช่ค่ะขอลองหน่อยนะมามีอันนี้อร่อยมากเลยนะคะไอศครีมใหม่รูปมินเนี่ยนบานาน่าโอ้น่ารักจังเลยอะแถมน่าอร่อยอีกต่างหากนะเนี่ยไอศครีมได้กลิ่นนมกล้วยเลยอะ
ร่อยจังเลยอะลูกไม่กินกันหมดแล้วเนี่ยเรายังมีอีกใช่ไหมเนี่ยอ๋อมามีไม่มีแล้วค่ะแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะเราไปซื้อได้ใหม่ที่ Family Mart จริงอะจริงค่ะงั้นจะรอช้าทำไมเราไป Family Mart กันเลยดีกว่าโอเคค่ะไปมินเนี่ยนไปมินเนี่ยนไปมาแล้วนี่ไงไอติมวอลมินเนี่ยนแล้วต่อไอศครีมวอลมินเนี่ยนบานาน่าความอร่อยที่ลงตัวของไอศครีมนมกล้วยและวานิลลาทั้งน่ารักและน่ากินสุดๆจะกินกับเพื่อนก็สนุกจะกินกับครอบครัวก็อร่อยสุดๆเลยหาซื้อได้แล้วที่ Family Mart ใกล้บ้านนะคะราคาเพียงแท่งละ15 บาทเองค่ะไปลองกันนะคะเพื่อนๆบาย